เรามาดูกันว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีผลกับใบหน้าเรามากแค่ไหน เริ่มต้นโดยการนำโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องนะคะวางขนานกับพื้นแล้วก้มหน้าลงไปถ่ายรูปใบหน้าตัวเอง1 รูปเรามาสังเกตใบหน้าของเราจะเห็นว่าหน้าผากจะเห็นมีริ้วรอยเยอะมากคิ้วทั้ง2 ข้างเท่ากันหรือเปล่าดวงตาทั้ง2 ข้างมีริ้วรอยใต้ตาแก้มร่องแก้มมุมปากคาง2 ชั้นจะเห็นว่าเราไม่ชอบใบหน้านี้เลยถูกต้องไหมคะตรงกันข้ามลองมาดูอีก1 วิธีนะคะนำมือถือของเราวางขนานกับพื้นโดยการชูขึ้นเหนือศีรษะแล้วเงยหน้าขึ้นถ่ายรูป1 รูปเราจะเห็นว่าทำไมหน้าเด็กจังริ้วรอยหายไปผิวหน้าตึงมากเพราะเรากำลังต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองรูปนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาที่ฝึกมิมเฟสโยคะหน้าเราจะสวยอ่อนกว่าวัยแบบนี้เลยนะคะและนี่คือผลจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ทำให้เรารู้ว่าการฝึกมิมเฟสโยคะจะช่วยอะไรและถ้าไม่ฝึกจะเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเราจากรูป before and after นี้